สวัสดีค่ะคลิปนี้จะพามาดูอุ้งตีนหมีแล้วก็ผองเพื่อนใบกำมะหยี่นะคะมีคนถามมาว่าดูแลอุ้งตีนหมียังไงคุณก็รีบไปดูต้นไม้ที่บ้านเลยว่าเรายังมีอยู่หรือเปล่าไม้กลุ่มนี้คุณวางไว้ชั้นใต้หลังคาก็จะไม่ได้แสงแดดโดยตรงนะคะน้องๆก็เลยมีสีเขียวขจีแบบนี้เรามาดูต้นแรกกันค่ะอันนี้เป็นอุ้งตีนหมีธรรมดานะคะก็จะพอเห็นมีเล็บอยู่บ้างนะตรงปลายค่ะถ้าได้แดดเยอะกว่านี้ตรงเล็บเขาก็จะชัดมากขึ้นคุณไปค้นดูรูปสมัยเก่าๆน้องมีกรงเล็บที่ชัดมากกว่านี้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะได้แดดตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเลยรดน้ำให้อาทิตย์ละครั้งค่ะต้นนี้อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะน่าจะประมาณ5ปีแล้วตอแข็งมากเลยต้นต่อไปเป็นอุ้งตีนหมีด่างค่ะเลี้ยงมาได้1ปีแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้ใจกันเท่าไหร่คุณว่าอุ้งตีนหมีด่างเนี่ยเลี้ยงยากอันนี้ให้ดูขนาดตอนที่ซื้อมานะคะมี2ต้นคุณยังไม่กล้าเอาน้องออกแดดเท่าไหร่แต่ดูรูปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเอาออกแดดดีๆเล็บก็จะกลายเป็นสีชมพูนะคะคุณรดน้ำให้อาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าดินโปร่งแล้วก็ดินแห้งเนี่ยสามารถรดน้ำได้บ่อยขึ้นนะคะคุณมีอีกต้นหนึ่งที่ซื้อพร้อมกัน จริงๆแล้ววางข้างๆกันแหละ แต่ว่าต้นเนี้ยเหมือนจะได้แดดน้อยกว่า ใบยืดแล้วนะคะ ใบแบบไม่อ้วนนะ ใบออกแบนๆถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเป็นต้นอะไรเนี่ยคือไม่คิดว่าเป็นอุ้งตีนหมีเลยนะคะ ดูสิ ใบไม่ได้ทรงเลยค่ะ ต้นนี้หอยทากชอบมาก รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ต้นต่อไปเป็น Echeveria set Oliver ใบจะมีลักษณะเหมือนเป็นกำมะหยี่นะคะ แต่ว่าอยู่คนละตระกูลกันกับอุ้งตีนหมี อุ้งตีนหมีจะเป็นตระกูลโคติเลดอน ส่วนต้นนี้เป็นตระกูล Echeveria ต้นนี้ออกแดดได้มากกว่านี้นะคะ คุณต้องย้ายที่ให้แล้วเพราะว่าตอนนี้สีเขียวปิดเลย ต้นข้างหลังนี้ชื่อ Echeveria Doris Taylor ค่ะ คุณเพิ่งย้ายเข้าร่มเพราะว่าใบเขาเริ่มห่อไม่ค่อยชอบแดดจัดนะคะ หน้าร้อนให้น้ำได้มากขึ้นคุณนะให้น้ำน้อยไป ช่วงแรกที่ได้มาใบเขาจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เหมือนในรูป แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาใบก็เท่ากันแล้ว คุณมีต้นหนึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ ชื่อว่า Echeveria palvinata frosty ในฤดูหนาวหรือว่าเวลาที่ต้นไม้เครียดสีก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เขาเปียกฝนสีก็เลยเป็นสีเขียว แต่ว่าเวลาแห้งเนี่ยขนก็จะออกสีเทาๆหน่อยค่ะ ต้นที่จะออกสีสวยก็คือต้นนี้ค่ะ ชื่อว่า Echeveria palvinata ruby blush เหลือรูปไว้ดูต่างหน้าเพราะตอนนี้กลับดาวไปแล้วค่ะ โดนอากาศติดลบแล้วก็เน่าไปเลย ต้นต่อไปเป็นตระกูลคาลันโคอีนะคะ แต่ที่เมืองไทยจะเรียกว่าคาลันโช ต้นนี้ชื่อว่า Panda Plant ค่ะ เขาไม่ต้องการแสงมากนะคะ สามารถเลี้ยงในร่มหรือว่าในแดดรำไรได้ ถ้าจะเลี้ยงข้างนอกก็ควรจะเลี้ยงแดดเช้าหรือว่าแดดตอนเย็นๆนะคะ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ ต้นนี้เขาสามารถอดน้ำได้นาน บ้านไหนมีน้องหมาและแมวก็ให้ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าใบเขาเป็นพิษต่อสัตว์เลี้ยง ข้างๆก็จะมีเพื่อนกันอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะออกสีน้ำตาลทองนะคะ ชื่อว่า Chocolate Soldier คุณเลี้ยงเหมือนต้น Panda Plant เลยค่ะ วางอยู่ข้างๆกันเลย ไม้เซตเนี้ยบอกตามตรงว่าคุณไม่ค่อยดูแลเขาเท่าไหร่ คือวางอยู่บนชั้นนะคะแล้วชั้นค่อนข้างสูงก็จะไม่ค่อยได้รดน้ำ เดี๋ยวจะต้องพาไปบำรุงแล้วก็บางชนิดก็ต้องเอาออกแดดมากขึ้นนะคะ พอสวยเราจะเอามาให้ดูใหม่ค่ะ ต้องขอบคุณคนที่ถามเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงอุ้งตีนหมีมาด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่ได้กลับไปดูไม้ของตัวเองจำไม่ได้ด้วยว่ามีต้นอะไรบ้างด้วยค่ะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ